กันครับค่ะคลิปนี้ลิจะพาทุกคนมาถักถุงแกงมินิมอลค่ะน้องน่ารักแบบนี้นะคะสีสวยๆแบบนี้ลิใช้เชือกร่มตราปลาคาร์ฟขนาด 1.8 มิลสีนมเย็นค่ะสีใหม่นะคะแล้วก็ลิใช้เข็มถักของทิวลิปค่ะด้ามสีเทาเบอร์ 4.5 หรือขนาด 2.75 มิลค่ะใครพร้อมแล้วไปกันเลยเริ่มต้นด้วยการพาดเชือกแบบนี้นะคะแล้วก็ทำโซ่ขึ้นมา2โซ่นะคะแล้วก็เราจะถักทีนะคะทีคือการถักครึ่งหนึ่งของ F นั่นแหละค่ะก็คือพันหัวเข็มแบบนี้1ครั้งแล้วก็เกี่ยวเข็มลงไปดึงไหมขึ้นมาแล้วก็เกี่ยวไหมลอดผ่าน2ห่วงนะคะแบบนี้นะคะแบบนี้เรียกว่าทีนะคะเราจะทำเป็นช่อนะคะทั้งหมด8ช่อโดยที่แต่ละช่อจะมี3ทีนะคะเริ่มต้นแบบนี้แล้วก็เกี่ยวไหมลอดผ่านทั้งหมดแบบนี้นะคะได้1ช่อแล้วนะคะแล้วก็เมื่อเราได้1ช่อเราจะถักโซ่อีก3โซ่นะคะแล้วก็เริ่มช่อใหม่ได้เลยนะคะถักทีลงไปแบบนี้อันนี้1ที2ทีแล้วก็3ทีแบบนี้นะคะเมื่อได้3ทีแบบนี้เราก็จะเกี่ยวไหมลอดผ่านทั้งหมดนะคะอันนี้เป็นช่อที่2แล้วเห็นไหมแล้วก็ปลดโซ่3นะคะแล้วก็ทำอีกไปเรื่อยๆจนครบ8ช่อนะคะอย่างนี้นะถ้าใครดูไม่ทันแนะนำให้ปรับความเร็วนะคะหรือบางทีที่ดูแล้วฟังไม่เข้าใจอาจจะเป็นเพราะเราข้ามขั้นตอนนะคะเพราะว่าบางท่านอาจจะยังไม่มีพื้นฐานยังถักไม่ค่อยเก่งแนะนำให้ไปดูคลิปมือใหม่ก่อนนะคะอย่าเพิ่งมาเริ่มลายนี้เลยเพราะว่ามันค่อนข้างยากนิดนึงนะคะ1 2 3 4 5 6เมื่อได้ช่อที่8แล้วนะคะปลดโซ่1ครั้งนะคะปลดโซ่1ครั้งแล้วก็มาดึงไหมนะคะมาดึงไหมเพื่อให้วงกลมมันเล็กลงนะคะพอดึงแล้วนะคะรูมันอาจจะใหญ่นิดนึงนะคะมีวิธีการค่ะทำให้มันเล็กลงก็คือปลายเชือกเราด้านหลังใช่ไหมคะเราก็แค่สอดเข้าไปในห่วงแบบนี้นะคะทางด้านหลังแบบนี้ดึงให้รอบนะคะสอดเข้าไปนะคะสอดเข้าไปแบบนี้แบบนี้นะคะแล้วก็ดึงเราก็จะได้วงกลมที่เล็กลงนะคะเห็นไหมเล็กลงแล้วคราวนี้ก็เก็บปลายเชือกได้เลยค่ะเราจะขึ้นแถวที่2โดยการถักทีลงโซ่นี้นะคะโซ่นี้คือโซ่ที่เรารวบทีนะคะ
ที่เรารวบทีในรอบแรกตรงนี้นะคะเราจะถักทีลงนะคะแบบนี้อันนี้คือจบแถวที่1แล้วนะคะเราจะเริ่มแถวที่2โดยการปลดโซ่2โซ่นะคะทำโซ่ขึ้นมา2โซ่แล้วก็ถักทีแบบนี้ลงไปอีก2ครั้งนะคะเพื่อเป็น3ทีรวมกับ2โซ่แรกที่เราเริ่มนะคะก็จะกลายเป็น3ทีนะคะหลังจากนั้นเราก็จะรวบแล้วเราก็จะเริ่มโซ่ทั้งหมด4โซ่ถัก x ลงในรูนี้นะคะรูถัดมาแบบนี้นะคะแล้วก็ทำโซ่ขึ้นมาอีก4โซ่นะคะเมื่อทำ4โซ่แล้วเราจะทำตรงมุมนะคะทำตรงมุมโดยการทำช่อแบบนี้2ครั้งนะคะช่อของเราก็คือถักทีลง3ครั้งนะคะแบบนี้3ครั้งแล้วก็รวบทั้งหมดพอรวบทั้งหมดตรงมุมเราจะทำ3โซ่แบบนี้แล้วก็จะทำช่อแบบนี้อีกครั้งหนึ่งลงในรูเดียวกันนะคะตรงนี้จะเป็นมุมเราจะทำมุมแบบนี้ทั้งหมด4มุมเพราะว่าฐานจะเป็นทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะแบบนี้นะคะ2โซ่ตรงมุมแบบนี้แล้วก็มีโซ่ด้านบนตรงนี้แค่3โซ่นะคะเป็นช่อตรงมุมนะคะหลังจากนั้นเราก็จะทำโซ่ทั้งหมด4โซ่แล้วก็ถัก x ลงแบบนี้แล้วก็ทำโซ่ขึ้นอีก4โซ่แล้วก็ทำช่อตรงมุม2ช่อนะคะแบบนี้3ทีรวบทั้งหมดเป็น1ช่อแล้วก็ปลดโซ่3ถักทีลงทั้งหมด3ทีเป็นอีก1ช่อเป็นช่อตรงมุมนะคะเห็นไหมมันจะเป็นแบบนี้นะคะเป็นมุมแบบนี้เราจะทำไปทั้งหมดให้มันได้4มุมนะคะมันจะพอดีเลยนะคะอันนี้ปลดโซ่2แล้วนะ3 4ถัก x ลงแล้วก็โซ่4ทำช่อตรงมุมแบบนี้เห็นไหมได้มุมที่3แล้ว1 2 3นะคะพอทำมุมเสร็จก็จะเริ่มโซ่4แล้วก็ถัก x ลงในรูถัดมาแล้วก็จะเริ่มโซ่4นะคะเห็นไหมตรงที่เราเริ่มตอนแรกเราจะทำช่อไปแค่1ช่อนะคะตรงนี้ก็จะเป็นมุมเหมือนกันแต่ว่าเห็นไหมคะ1 2 3ตรงนี้จะเป็นมุมที่4แต่มุมที่4เราจะเริ่มช่อแค่ฝั่งเดียวดังนั้นตรงนี้เราก็จะทำช่ออีก1ช่อโดยการถักที3ครั้งแบบนี้แล้วก็รวบนะคะเป็นรูปเป็นร่างแล้วใช่ไหมโอเคเราจะปิดจบแถวที่2โดยการปลดโซ่1แล้วก็ถักทีลงตรงโซ่นี้นะคะโซ่นี้คือโซ่ที่เรารวบ3ทีนะคะรวบ3ทีในการทำช่อครั้งแรกนะคะตรงนี้นะคะดูชัดๆแบบนี้นะคะจะมีโซ่มีห่วงในเข็มทั้งหมด3ห่วงแบบนี้นะคะเราก็จะเกี่ยวไหมรอดผ่านทั้งหมดแบบนี้เป็นการปิดจบแถวที่2นะคะเห็นไหมเป็นรูปเป็นร่างโอเคเริ่มมองอะไรชัดขึ้นใช่ไหมคะคราวนี้เราจะมาเริ่มแถวที่3แถวที่3เราก็จะเริ่มด้วยวิธีการปลดโซ่2เพื่อเป็น1ทีนะคะแล้วก็จะถักทีลงอีก2ครั้งเพื่อให้มันเป็นช่อนะคะแบบนี้
แล้วก็รวบทั้งหมดเห็นไหมเป็น1ทีแล้วคราวนี้เราก็ทำ4โซ่แล้วก็ถัก x ลงตรงนี้นะคะแล้วก็ทำโซ่อีก4โซ่ถัก x ลงรูนี้นะคะแล้วก็ถักโซ่อีก4โซ่แล้วก็ทำช่อตรงมุมนะคะคราวนี้เริ่มจะเข้าใจแล้วใช่ไหมคะว่าช่อคืออะไรช่อจะเป็นแบบนี้เห็นไหมเป็นตัวทำมุมนะคะ3ทีแล้วก็รวบเป็น1ช่อแล้วก็ปลดโซ่3แล้วก็ทำช่อลงที่รูเดิมเป็นตัวทำมุมนะคะแบบนี้เห็นไหมแล้วเราขยายแบบนี้เห็นไหมคะตอนแรกแถวที่2ก็จะมี2รูพอแถวที่3ก็เริ่มมี3รูเห็นไหมคะเราจะขยายไปตรงนี้เรื่อยๆนะคะจะมีรูเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะลิจะทำให้ดูอีกฝั่งหนึ่ง4โซ่ถัก x ลงแล้วก็เริ่ม4โซ่แล้วก็ถัก x ลงในรูถัดมาแล้วก็เริ่ม4โซ่แล้วก็ทำมุมนะคะทำช่อตรงมุมแบบนี้พอทำช่อตรงมุมตรงนี้โซ่จะมีแค่3นะคะ4โซ่ถัก x ลงแล้วก็4โซ่แล้วก็ถัก x ลงแล้วก็4โซ่แล้วก็ทำมุมทำช่อตรงมุม1 2 3 4ถัก x ลงแล้วก็1 2 3 4แล้วก็ถัก x ลงคราวนี้จะพามาดูเริ่มเห็นชัดขึ้นนะคะเห็นไหมจะเป็นมุมเห็นไหมคะช่อจะเป็นมุมแบบนี้ตรงที่เราเริ่มตอนแรกปกติมันต้องเป็น2อันถึงจะเป็นตรงมุมใช่ไหมคะต้องเป็นช่อ2ช่อถึงจะเป็นตรงมุมแบบนี้แต่อันนี้เราจะเริ่มช่อแค่ฝั่งเดียวดังนั้นคราวนี้เราก็จะปิดจบแถวนะคะโดยการทำช่ออีก1อันที่เหลือนะคะเพื่อให้มันเป็นมุมที่4ให้สมบูรณ์นะคะแบบนี้เห็นไหมเราจะปิดจบแถวโดยการปลดโซ่1แล้วก็ถักทีลงในช่อนลงในโซ่นี้นะคะเห็นไหมดูชัดๆพอตอนจบมันจะมีห่วงทั้งหมด3ห่วงในเข็มนะคะเราก็ดึงไหมลอดผ่านทั้งหมดแบบนี้เป็นการจบแถวจบแล้วนะแถวที่3เราจะเริ่มแถวที่4พอเริ่มแถวใหม่เราก็ปลดโซ่2เหมือนเดิมแล้วก็ถักทีลงให้เป็นช่อหนึ่งแบบนี้แล้วก็รวบพอรวบแล้วก็เริ่ม4โซ่เหมือนเดิมแล้วก็ลง x ในรูถัดมาคราวนี้เราจะถักพัดนะคะถักพัดลงตรงรูตรงกลางนี้นะคะรูตรงกลางตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะคะถักพัดถักยังไงถักพัดก็คือการถัก F ลงรูตรงกลางนี้ทั้งหมด8หลักนะคะแบบนี้อันนี้1F 2F 3F 4F 5F 6F
7f แล้วก็ 8f นะคะเพื่อความชัวร์นับอีกที2 4 6 8เสร็จแล้วก็จะถัก x ลงรูนี้นะคะถัก x ลงรูนี้แบบนี้นะคะแล้วก็ทำโซ่4โซ่แล้วก็ทำช่อตรงมุมนะคะคงไม่ต้องบอกแล้วเนาะว่าช่อตรงมุมทำยังไงนะคะช่อตรงมุมก็คือถักทีลง3ครั้งแล้วก็รวบทั้งหมดแล้วก็ปลดโซ่ตรงนี้3นะคะพอมาถึงตรงนี้เราก็ทำเหมือนเดิมกับมุมนี้นะคะโดยการทำโซ่4ครั้งถัก x ลงในรูถัดมาแล้วก็ถัก f 8f นะคะ3 4 5 6 7แล้วก็8แบบนี้นะคะแล้วก็ถัก x แบบนี้แล้วก็โซ่4แล้วก็ทำมุมแบบนี้เราก็ทำแบบมุมนี้แบบมุมนี้กับมุมนี้แล้วก็มุมนี้นะคะมาเจอกันตรงนี้นะคะเริ่มแถวที่5ปิดจบแถวก่อนปิดจบแถวก็ทำเหมือนเดิมนะคะปลดโซ่1แล้วก็ถักทีนะคะหลังจากนั้นเริ่มแถวใหม่เริ่มโซ่2แล้วก็ถักทีลงอีก2ครั้งแบบนี้แล้วก็ปลดโซ่อีก4นะคะปลดโซ่4แล้วก็ถัก x ลงรูนี้นะคะพอถัก x ลงรูนี้คราวนี้รอบนี้จะง่ายหน่อยนะคะมันจะเป็นการถักโซ่1รอบแล้วก็ทำพัดอีก1รอบแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะหลังจากนี้ไปจะเป็นแบบนี้แล้วดังนั้นแถวนี้เราจะเริ่มทำเป็นเป็นโซ่เพื่อขยายรูตรงนี้นะคะขยายรูช่วงนี้เพื่อที่จะทำพัดให้เพิ่มมากขึ้นให้ขยายพัดไปเรื่อยๆให้ก้นของเราขยายไปเรื่อยๆนะคะโดยการถักโซ่แบบนี้แหละค่ะโอเคลิจะพาทำนะคะตรงนี้4โซ่ใช่ไหมแล้วก็ถัก x ลงแล้วก็เริ่ม4โซ่4โซ่แบบนี้แล้วเราจะถัก x ลงเห็นตรงพัดไหมคะตรงพัดนะนับ1นับ2ลงโซ่ที่3นะคะแบบนี้ถัก x ลงแบบนี้นะคะแล้วก็ปลดโซ่4แล้วก็เว้น2ลงรูที่3นะคะแบบนี้ถัก x ลงแบบนี้แล้วก็ปลดโซ่4ถัก x ลงตรงนี้เห็นไหมแล้วก็โซ่4แล้วก็ทำมุมนะคะทำช่อตรงมุม2ช่อตรงมุมก็ยังคงทำเหมือนเดิมนะคะตรงมุมทำเหมือนเดิมเห็นไหมมันจะเป็นแบบนี้เราจะทำแบบนี้ทั้ง4ด้านนะคะเห็นไหมตอนแรกเรามี2ใช่ไหม1รู2รูแล้วก็มา3รูแล้วเราก็มาทำพัดตอนนี้เราก็จะเริ่มรู1 2 3 4 5เห็นไหมคราวนี้จะกลายเป็น5รูถ้าใครทำมุมนี้หรือมุมนี้ขึ้นมาถ้าไม่ครบ5รูแสดงว่าทำผิดนะคะวกกลับมาดูใหม่นะคะโอเคลิจะทำให้ดูอีกฝั่งหนึ่งฝั่งนี้ก็ต้องได้5รูเหมือนกันนะคะ5รูเริ่มได้เลย2 3 4โซ่ถัก x ลงแล้วก็4โซ่แล้วก็นับมา1 2ลงรูที่3
แล้วก็ขึ้น4โซ่นับ1นับ2ลงรูที่3แล้วก็เริ่ม4โซ่แล้วก็ลงรูนี้นะคะแล้วก็1 2 3 4แล้วก็ทำช่อตรงมุมนะคะเห็นไหมเรามาเช็คอีกทีหนึ่งว่าเราครบ5รูหรือเปล่าเห็นไหม1 2 3 4 5ทำไปเรื่อยๆนะคะมาเจอกันตรงนี้นะคะพอแถวที่6นะคะแถวที่6เห็นไหมตอนแรกเรามี1พัดคราวนี้เราจะขยายไปเรื่อยๆก็กลายเป็นเราจะทำพัดตรงนี้กับตรงนี้นะคะจาก1พัดแถวที่6จะมี2พัดนะคะจะมี2พัดนะคะไปเรื่อยๆนะคะโอเคเรามาทำไปพร้อมกันเลยเริ่มแถวใหม่ปลดโซ่2แล้วก็ถักที2 3 4แล้วก็ทำโซ่4ถัก x ลงนะคะเห็นไหมถัก x ลงในรูแรกนะคะรูที่2เราจะทำพัดถัก f ลงไป1 2 3 4 5 6 7 8แบบนี้นะคะเมื่อได้พัด8ตรงรูถัดมาเราก็จะถัก x ลงไปแบบนี้นะคะเห็นไหมแล้วก็ทำพัดที่2นะคะ2 3 4 5 6 7 8เห็นไหมได้พัด8แล้วก็ถัก x ลงแบบนี้นะคะเห็นไหมเราเริ่มได้2พัดแล้ว2พัดแล้วก็ขึ้นโซ่4ถักช่อตรงมุมเราจะทำแบบนี้ให้ครบทั้ง4ด้านนะคะอีกด้านหนึ่งเดี๋ยวลิทำให้ดูอีกด้านหนึ่งแล้วกันจะได้ทำถูกนะคะตรงนี้โซ่4แล้วใช่ไหมก็ถัก x ลงถัก x ลงแล้วก็ทำพัด8f 1 2 3 4 5 6 7 8ทำพัดเสร็จแล้วก็ถัก x ลงในรูถัดมาแล้วก็ทำพัดที่2 1 2 3 4 5 6 7 8ลืมตัวนะคะลืมตัวถักไวต้องขอโทษด้วยนะคะลดสปีดเอาเดอร์แบบนี้แล้วก็ถัก x ลงเห็นไหมคะเราได้2ด้านแล้วดูสิเห็นไหมตรงมุมเราก็ทำเหมือนเดิมนะคะตรงนี้ก็เริ่มโซ่4ถักทีลืมตัวทุกทีเลยทุกคนขออภัยด้วยนะคะแถวที่6ค่ะจะเป็นการทำโซ่รอบนะคะโอเคมาเริ่มกันเลยตรงมุมนี้ทำเหมือนเดิมทุกรอบนะคะขึ้นโซ่2แล้วก็ถักทีลง2ครั้งเพื่อเป็น1ช่อ
ปลดโซ่4ครั้งถัก x ลงในรูถัดมาแบบนี้ แล้วก็ทำโซ่4นับ1นับ2ลงโซ่ที่3นะคะถัก x ลงโซ่ที่3แล้วก็โซ่4นับ1นับ2ลงโซ่ที่3ทำโซ่4ค่ะคราวนี้เราจะเริ่มมาทางฝั่งนี้แล้วนะคะเราไม่ต้องสนใจตรงนี้นะเรามาสนใจตรงนี้นะคะเรามาเริ่มพัดใหม่แล้วก็นับพัด1 2 3ลงอันที่3เหมือนเดิมนะคะนี่แบบนี้เห็นไหมแล้วก็1 2 3 4เว้น1เว้น2ลงโซ่ที่3แล้วก็ปลดโซ่4แล้วก็ลงตรงนี้แล้วก็โซ่4เริ่มทำช่อตรงมุมนะคะเห็นไหมคะเราจะได้แบบนี้รอบนี้เราจะได้รูทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7นะคะเห็นไหมรอบนี้เราจะได้5รอบถัดมานี้เราจะได้7นะคะแถวที่8จะเป็นการทำพัดนะคะถ้าเกิดว่าสงสัยลิแล้วแม่จะรู้ได้ไงว่ารอบนี้เป็นรอบที่เท่าไหร่นับยังไงนะคะนับแบบนี้ค่ะตรงนี้คือรอบที่1ช่อตรงนี้รอบที่2 3 4 5 6 7อันนี้คือวิธีการนับรอบนะคะโอเครอบที่8จะเป็นการทำพัดอันนี้ก็ขึ้นเหมือนเดิมค่ะโซ่2แล้วก็ถักที2ครั้งเพื่อให้เป็น3ทีกลายเป็นรวบ1ช่อนะคะกลายเป็น1ช่อเราก็จะเริ่มโซ่4เหมือนเดิมถัก x ลงแบบนี้นะคะแล้วรูนี้ก็เริ่มทำพัดนะคะทำพัดก็คือ8f นะคะ8f ลงในรูเดียวกัน4 5 6 7 8พอ8ได้8แล้วก็ถัก x ลงตรงนี้นะคะรูถัดมาได้เลยแบบนี้ค่ะแล้วตรงนี้ก็ทำพัดนะคะ2 3 4 5 6 7 8พัดแล้วก็ถัก x ลงเห็นไหมเริ่มได้เป็น2อันแล้วรูถัดมาเราก็จะทำพัดถัก f ลง8ครั้งอีกครั้งหนึ่งนะคะมันจะขยายพัดไปเรื่อยๆนะคะเพื่อขยายก้นนะคะอย่าลืมเช็คอีกทีนึงนะคะถ้า f ตรงนี้ไม่ครบ8รอบถัดไปก็จะเริ่มเป็นปัญหาแล้วก็จะไม่ลงตัวนะคะ2 4 6 8โอเคแล้วก็ถัก x แล้วก็เริ่มโซ่4เพื่อมาทำช่อตรงมุมนะคะเรามาดูกันเห็นไหมคะ
จากตรงนี้เป็น1พัดแล้วก็2พัดแล้วก็3พัดนะคะแบบนี้แถวที่9เป็นการถักโซ่นะคะถักโซ่เราก็ขึ้นเหมือนเดิมเลยทำช่อ1ตรงนี้นะคะแล้วก็เริ่ม4โซ่ถัก x ลงแล้วก็4โซ่แล้วก็1 2ลงรูที่3แล้วก็โซ่4 1 2ลงรูที่3แล้วก็โซ่4นะคะโซ่4เราจะข้ามมานับพัดต่อมาได้เลยนะคะ1 2ลงโซ่ที่3แล้วก็ทำโซ่ขึ้นมา4 1 2แล้วก็ลงโซ่ที่3ทำโซ่4 1 2ลงโซ่ที่3แล้วก็โซ่4 1 2ลงโซ่ที่3 1 2 3 4แล้วก็ถัก x ลงนะคะในรูถัดมาแล้วก็เริ่มโซ่4แล้วก็ทำช่อตรงมุมนะคะมาดูกันรอบนี้เป็นรอบที่9นะคะรอบที่9ดังนั้นลิเคยบอกก่อนหน้านี้ใช่ไหมรอบที่7ก็มี7รูนะคะดังนั้นรอบที่9ก็ต้องมี9รู1 2 3 4 5 6 7 8 9เป๊ะเลยทำแบบนี้ไปเรื่อยๆมาเจอกันตรงนี้ค่ะรอบที่10นะคะจะเป็นรอบสุดท้ายของการทำก้นแล้วนะคะเห็นไหมแถวนี้จะมีพัด1แถวนี้มีพัด2แถวนี้มีพัด3ดังนั้นตรงนี้ก็ต้องมีพัด4พัดนะคะเรามาเริ่มกันเลยเราทำช่อตรงนี้แล้วนะคะเราก็เริ่ม4โซ่4โซ่แล้วก็ถัก x ลงในรูถัดมานะคะแล้วก็ทำพัด1 2 3 4 5 6 7 8ทำพัดเสร็จก็ถัก x ลงในรูถัดมานะคะแล้วก็ทำพัดที่2ต่อ2 3 4 5 6 7 8พัดที่2แล้วไม่แน่ใจว่าแม่สังเกตเห็นไหมนะคะว่าเหมือนจะใหญ่นะคะเหมือนกระเป๋าใบนี้จะใหญ่นะคะที่มันใหญ่เพราะว่าเชือกถุงนี้เส้นใหญ่นะคะจะเห็นได้ว่าบางทีเวลาลิถักไปมันจะหลุดหัวเข็มบ่อยมากนะคะเพราะว่าเชือกเส้นใหญ่นะคะมันก็แล้วแต่ถุงนะคะบางถุงก็เล็กบางถุงก็ใหญ่แต่ส่วนใหญ่เพิ่งเจอนี่แหละค่ะที่ถุงนี้เส้นใหญ่นะคะ1 2 3 4 5 6 7 8โอเคแล้วก็ถักพัดที่4 7 8หลุดอีกแล้วแล้วก็ถัก x ลง
แล้วก็ขึ้นโซ่4ถักช่อตรงมุมรอบนี้จะเป็นรอบสุดท้ายของการทำก้นแล้วนะคะ เห็นไหมจะได้แบบนี้ค่ะ ถ้าใครได้รอบนี้ไม่ใช่4 พัดแสดงว่าผิดไปดูใหม่นะคะโอเคเรามาเจอกันตรงนี้แถวที่11คราวนี้จะเริ่มแตกต่างไปอีกนิดนึงนะคะแต่ยังคงเป็นการถักโซ่แล้วก็สลับกับการถักพัดแบบนี้อยู่นะคะแต่ว่าจะมีแตกต่างนิดนึงตรงโซ่นะคะโอเคลิจะพาทำเราก็ทำเหมือนเดิมแหละค่ะแค่ตรงช่วงมุมตรงนี้ลิจะลดโซ่เพื่อที่เวลาเราจะรวบหลักให้ขึ้นเป็นตัวกระเป๋ามันจะได้ไม่ย่นจนเกินไปนะคะโอเคเรามาเริ่มกันเลยตรงนี้ขึ้นเหมือนเดิมค่ะแล้วก็ขึ้นตรงนี้4 โซ่เหมือนเดิมนะคะ4 โซ่แล้วถัก x ลงเหมือนเดิมตรงนี้ก็ยังคงเป็น4 โซ่แล้วก็นับ1นับ2ลงโซ่ที่3เหมือนเดิม1 2 3 4นับ1นับ2ลงโซ่ที่3 1 2 3 4นับ1นับ2ลงโซ่ที่3คราวนี้จะเริ่มไม่เหมือนเดิมแล้วค่ะจากที่เราเคยทำโซ่4ตรงนี้ลิจะทำโซ่แค่3นะคะ1 2 3แล้วก็ตรงนี้ก็นับเหมือนเดิมค่ะ1 2ลงอันที่3ส่วนตรงนี้นะคะที่เป็นตรงกลางนะคะตรงกลางตรงนี้โซ่นี้ลิจะทำแค่2นะคะ2นับ1นับ2ลงโซ่ที่3เหมือนเดิมนะคะแล้วก็นับ1นับ2นับ3แล้วก็1 2ลงโซ่ที่3เหมือนเดิมนะคะเห็นไหมมันจะเริ่มตั้งเป็นทรงแบบนี้แล้วนะคะเนี่ยแบบนี้นะคะตรงนี้ก็เหมือนเดิม4 โซ่นับ1นับ2ลงโซ่ที่3ตรงนี้ก็4 โซ่นับ1นับ2ลงโซ่ที่3นับ1 2 3 4ถัก x ลงไป2 3 4แล้วก็ทำช่อตรงมุมนะคะลิจะพามาทวนอีกครั้งนะคะทวนอีกครั้งตรงมุมทำยังไงนะคะตรงกลาง เห็นไหมคะตรงนี้คือตรงกลางตรงนี้จะเป็น2 โซ่ส่วนตรงนี้3 โซ่ตรงนี้ก็3 โซ่นอกนั้นจะเป็น4 โซ่ปกตินะคะทำแบบนี้จนจบแถวตรงนี้ค่ะแล้วเรามาเริ่มตัวกระเป๋ากันพอเสร็จรอบนี้แล้วนะคะมันจะเริ่มตั้งแล้วเริ่มเป็นทรงถุงแกงแล้วนะคะมันจะเริ่มตั้งแบบนี้นะคะเราจะขึ้นแถวที่12ตรงมุมทำเหมือนเดิมนะคะทำช่อ1แล้วก็ขึ้นโซ่4แล้วก็ถัก x ลงเราจะทำพัดตรงรูนี้นะคะ1 2 3 4 5 6 7 8แล้วก็ถัก x ลงแล้วก็ทำพัด
1 2 3 4 5 6 7 8โอเคเมื่อเราได้2พัดแบบนี้นะคะดูดีๆนะคะตรงนี้2พัดแล้วเราก็ปักลงเกี่ยวไหมขึ้นมารูที่1นะคะรูที่2ตรงกลางปักลงเกี่ยวไหมขึ้นมาแล้วก็รูที่3ปักลงเกี่ยวไหมขึ้นมาแบบนี้นะคะจะมีเชือกในห่วงในเข็มเราทั้งหมด4ห่วงนะคะคราวนี้เราก็จะดึงไหมแล้วก็ลอดผ่านทั้งหมดนะคะเห็นไหมมันจะเป็นมุมแบบนี้แล้วหลังจากนั้นเราก็จะทำพัดตรงนี้นะคะทำพัดเสร็จถัก x ลงแล้วก็ทำพัดที่2มันจะเป็นฝั่งละ2พัดนะคะเห็นไหมมันจะเป็นแบบนี้มันจะเริ่มตั้งเป็นตัวกระเป๋าแล้วเห็นไหมคะพอแถวถัดไปเราก็ทำเหมือนกันนะคะทำโซ่เหมือนกันแบบนี้นะคะตรงนี้3ตรงนี้ทำโซ่2แล้วก็ตรงนี้3นอกนั้นก็เป็น4เหมือนเดิมนะคะเพื่อที่เวลาเรารวบตรงมุมหักมุมแบบนี้มันจะได้เนียนแบบนี้นะคะทำไปจนได้ความสูงประมาณ7รอบนะคะลิจะทำ7รอบนะคะความสูงของตัวกระเป๋านะคะไปเจอกันตอนที่ความสูงได้7รอบนะคะเมื่อเราได้ความสูงที่ต้องการแล้วนะคะเราจะเริ่มทำสายนะคะสายเราก็จะทำเป็นลายตะขาบนะคะลิจะเริ่มตรงนี้2โซ่นะคะแล้วก็มาปิดจบตรงนี้เลยนะคะถัก C ลอดผ่านทั้งหมดนะคะปลดโซ่1แล้วก็พลิกชิ้นงานกลับแบบนี้แล้วก็ถัก X ลงไป2ครั้งนะคะหลังจากนั้นก็พลิกชิ้นงานกลับแล้วก็ถัก X ลงในโซ่แรกนะคะหลังจากนั้นพลิกกลับอีกทีนึงแล้วก็ถักลายตะขาบนะคะเห็น2เส้นตรงนี้ไหมเราจะปักลง2เส้นตรงนี้นะคะตรงนี้นะคะเนี่ยแบบนี้ค่ะ2เส้นนี้นะคะเราจะทำความยาวสายอยู่ที่27เซนค่ะพอทำสายได้27เซนแล้วลิจะตัดเลยนะคะจะใช้วิธีการใช้เข็มนะคะใช้เข็มมาเย็บสายนะคะสายเราจะได้เนียนๆนะคะจะเหลือปลายเชือกไว้นิดหน่อยนะคะโอเคไปเจอกันตอนเวลาที่เราทำสายได้ความยาว27เซนค่ะเมื่อเราได้ความยาวสายที่27เซนแล้วนะคะลิจะไม่ปิดจบตรงนี้นะคะจะไม่ปลดโซ่อีกนะคะลิจะตัดเหลือไว้อีกประมาณนิดหน่อยนะคะไว้สำหรับเย็บสายนะคะโอเคแล้วเราก็ดึงลอดผ่านไปได้เลยนะคะเราจะทำสายอีกด้านหนึ่งนะคะคือทำตรงไหนก็ได้นะคะถ้าเราทำตรงนี้เราก็แค่เย็บมาฝั่งนี้นะคะเรามาเริ่มสายที่2ค่ะปักลงในรูแบบนี้นะคะแล้วก็ดึงไหมขึ้นมา
ปลดโซ่หนึ่งพาดเชือกมาแบบนี้นิ้วโป้งจิกไว้นะคะถัก x ลง2 ครั้งแบบนี้แล้วก็กลับชิ้นงานถัก x นะคะถัก x ลงในหลักแรกนะคะแล้วก็พาดเชือกมาแบบนี้เพื่อที่จะเก็บปลายเชือกไปพร้อมกันนะคะถัก x แล้วก็กลับชิ้นงานเห็นไหมคะตรงนี้ที่เป็น2 โซ่นะคะก่อนที่จะถักลงไปพาดเชือกมาแบบนี้ก่อนเราจะได้เก็บปลายเชือกไปด้วยเลยนะคะตอนเริ่มแรกมันจะยากหน่อยแบบนี้ถักไปเรื่อยๆพร้อมกับพาดปลายเชือกไปด้วยนะคะจะได้เก็บปลายเชือกไปด้วยแบบนี้โอเคลิจะปล่อยปลายเชือกแล้วหลังจากนี้ก็ถักไปนะคะถักไปเรื่อยๆได้เลยตัดปลายเชือกแล้วก็ไฟแช็กลนค่ะโอเคเราจะมาเย็บสายกันนะคะลิเย็บสายนี้ไปแล้วนะคะเห็นไหมมันจะเนียนๆแบบนี้เลยนะคะแต่ก่อนที่เราจะเย็บสายนะคะเราต้องเมคชัวร์ว่าสายของเราไม่บิดนะคะลิจะเย็บโดยวิธีการสอดเข้าไปลงตรงรูแบบนี้เลยนะคะสอดเข้าไปตรงรูแล้วก็มาสอดทางด้านนี้นะคะลิเริ่มต้นให้ดูคราวนี้พอจะนึกออกแล้วใช่ไหมคะว่าทำยังไงประมาณนี้นะคะเราก็เย็บให้น้องแน่นหนาอีกสักนิดนึงทัก2-3 รอบนะคะแล้วก็เก็บปลายเชือกแล้วตัดไฟแช็กลนค่ะโอเคเราจะมาเย็บสายกันนะคะลิเย็บสายนี้ไปแล้วนะคะเห็นไหมมันจะเนียนๆแบบนี้เลยนะคะแต่ก่อนที่เราจะเย็บสายนะคะเราต้องเมคชัวร์ว่าสายของเราไม่บิดนะคะลิจะเย็บโดยวิธีการสอดเข้าไปลงตรงรูแบบนี้เลยนะคะสอดเข้าไปตรงรูแล้วก็มาสอดทางด้านนี้นะคะลิเริ่มต้นให้ดูคราวนี้พอจะนึกออกแล้วใช่ไหมคะว่าทำยังไงประมาณนี้นะคะเราก็เย็บให้น้องแน่นหนาอีกสักนิดนึงทัก2-3 รอบนะคะแล้วก็เก็บปลายเชือกแล้วตัดไฟแช็กลนค่ะดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ขอคนละ1 คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ลิด้วยนะคะ